ลองจินตนาการถึงเงินสดหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐที่ถูกมัดรวมกันอยู่ในถุงและต้องส่งมันข้ามมหาสมุทรเนื้อหาในคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาเพื่อการสนับสนุนการกระทำผิดกฎหมายแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคาร์เทลหรือกลุ่มผู้ค้ายาทราบดีว่าเทคโนโลยีป้องกันชายฝั่งนั้นการขนส่งทางเรือเร็วไม่รอดสายตาหน่วยยามชายฝั่งแบบในอดีตได้อีกต่อไปพวกเขาต้องการพาหนะที่สามารถบรรทุกและยังต้องล่องหนจากเรดาร์ของยามชายฝั่งได้คำตอบคือการสร้างเรือดำน้ำสำหรับลักลอบขนยาเสพติดขึ้นมาในปี 2006 คือจุดเริ่มต้นของการจับกลุ่มทางเรือ Bigfoot หรือเรือเก่งดำน้ำลำแรกและนับจากนั้นโลกของการลักลอบขนยาใต้ทะเลก็เปลี่ยนไปตลอดกาลเรือเหล่านี้ไม่ใช่เรือดำน้ำแบบกองทัพใช้เป๊ะๆส่วนใหญ่เป็นเรือกึ่งดำน้ำคือส่วนใหญ่ของตัวเรือจะจมอยู่ใต้น้ำมีส่วนที่โผล่พ้นน้ำมาแค่ไม่กี่นิ้วเท่านั้นทำให้มันกลมกลืนไปกับคลื่นทะเลอย่างมากครับหากมองจากเครื่องบินตรวจการหรือเรดาร์จะเห็นเหมือนเป็นแค่ท่อนไม้ลอยน้ำและคลื่นทะเลเท่านั้นพวกมันตรวจจับได้ยากมากยากกว่าการงมเข็มในมหาสมุทรเพราะเขตการขนยาเสพติดนั้นมีขนาดใหญ่กว่าสหรัฐอเมริกาทั้งประเทศถึง2 เท่าครับซึ่งเบื้องหลังการสร้างเรือดำน้ำนี้นั้นถูกสร้างขึ้นอย่างลับๆในอู่ต่อเรือชั่วคราวกลางป่าทึบของโคลัมเบียในการสร้างเรือดำน้ำนี้วิศวกรเชี่ยวชาญที่กลุ่มพ่อค้ายาจ้างมาทำงานร่วมกันกับคนงานค่าแรงขั้นต่ำ 15-20 คนเพียงเท่านั้นวัสดุส่วนใหญ่ที่ใช้ก็คือไฟเบอร์กลาสและไม้อัดธรรมดาสำหรับต่อเรือซึ่งภายในเรือนั้นแคบมากและแบ่งเป็น3ส่วนหลักด้วยกันคือห้องโดยสารที่ลูกเรือจะใช้ชีวิตนอนพักบนถังน้ำมันและมีเครื่องยนต์ดีเซลสำหรับขับเคลื่อนและห้องบรรทุกโคเคนที่สามารถบรรทุกได้สูงสุดถึง 7.7 ตันครับคิดเป็นมูลค่ากว่าหลักพันล้านบาทต่อลำเลยทีเดียวเรือเหล่านี้เมื่อถูกจับได้ลูกเรือจะเปิดวาล์วฉุกเฉินเพื่อจมเรือพร้อมกับของกลางทั้งหมดลงสู่ก้นทะเลเรามาดูประเภทเรือดำน้ำที่กลุ่มพ่อค้ายาเสพติดผลิตกันขึ้นมาครับรับรองได้ว่ามันล้ำหน้าเกินจินตนาการพวกเราไปมากอย่างแน่นอนประเภทที่1เรือที่เพรียวบางเป็นพิเศษมีอัตราส่วนความยาวต่อความกว้างถึง10 ต่อ 1 ส่วนเพื่อให้แหวกคลื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพประเภทที่2เรือดำน้ำ snorkel เริ่มเหมือนเรือดำน้ำทหารจริงๆมากขึ้นมีท่อ snorkel ที่ยื่นออกมาเพื่อดูดอากาศและติดตั้งกล้องไว้ด้านบนจุดสำคัญคือเรือประเภทนี้ยังไม่เคยถูกจับได้ในทะเลเลยครับประเภทที่3 transatlantic monster เรือขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกจากอเมริกาใต้ไปยุโรปอย่างเรือชิเคที่ใช้เวลา27 วันประเภทที่4 electric submarine เรือดำน้ำไฟฟ้าไร้คนขับนี่คือสุดยอดนวัตกรรมขนาดแท้เรือใช้แบตเตอรี่หนัก10 ตันสามารถดำน้ำได้เต็มรูปแบบล่องหนเกือบ 100% มีการพบเรือที่ติดตั้งเสาอากาศ Starlink ที่บ่งชี้ว่ากลุ่มผู้ค้ายากำลังทดลองใช้เรือไร้คนขับเมื่อกลุ่มผู้ค้ายามีทั้งเงินทุนและความฉลาดมากมายขนาดนี้ทางตำรวจจะรับมือได้อย่างไรหน่วยยามชายฝั่งได้ใช้เครื่องบินตรวจการในการสแกนมหาสมุทรด้วยเซ็นเซอร์และเรดาร์พิเศษเมื่อพบเรือที่พยายามหนีพวกเขาจะใช้ยุทธวิธีเฮลิคอปเตอร์ยิงเตือนและเล็งยิงไปที่เครื่องยนต์ของเรือโดยตรงและใช้เรือสกัดกั้นพิสัยไกลความเร็วสูงเข้าประชิดเพื่อยิงเครื่องยนต์ด้วยปืนลูกซองในระยะใกล้ครับและตั้งแต่ปี 2008 มีการปรับกฎหมายให้การถูกจับบนเรือกึ่งดำน้ำถือเป็นอาชญากรรมร้ายแรงทันทีแม้ไม่มีโคเคนก็ตามนั่นก็เพราะกลุ่มค้ายาได้ทำลายหลักฐานของกลางให้จมทะเลไปแล้วนั่นเองครับหากดูจากสถิติแล้วสิ่งที่น่าตกใจคือแม้หน่วยงานยามชายฝั่งจะยึดโคเคนได้ถึง106 เมตริกตันมูลค่ากว่า 4.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2024 แต่ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่ากลุ่มพ่อค้ายายังคงทำกำไรได้มหาศาลอยู่ดีครับเรือดำน้ำยาเสพติดเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือขนส่งแต่เป็นสัญลักษณ์ของความชาญฉลาดทางวิศวกรรมที่กลุ่มผู้ค้ายาพยายามทำเพื่อเอาชนะกฎหมายคุณคิดว่าในยุคปัจจุบัน
เรือดำน้ำรุ่นต่อไปของกลุ่มพ่อค้ายาจะเป็นแบบไหนและหน่วยยามชายฝั่งจะหาทางรับมืออย่างไรลองคอมเมนต์บอกพวกเราด้านล่างกันนะครับถ้าชอบเรื่องราวเบื้องหลังโลกอาชญากรรมที่เต็มไปด้วยนวัตกรรมแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และ Subscribe ช่องของเรานะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ